สวัสดีครับ Channel ปันรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Cornish Heritage Chronograph Paloma Beach เรือนนี้กันนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นเรือนลิมิเต็ดรุ่นล่าสุดของแบรนด์ Cornish นะครับที่ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการออกมากันอยู่เรื่อยๆนะครับพักหนึ่งเขาก็จะออกมาเรือนหนึ่งแล้วก็พอขายหมดเนี่ยก็จะทิ้งช่วงนิดนึงแล้วก็จะมีเรือนใหม่ออกมาให้เราได้เก็บสะสมกันนะครับซึ่งเรือน Paloma Beach เนี่ยจริงๆที่ผ่านมาเขาเคยออกมาแล้วครั้งหนึ่งนะแต่ว่าในรอบนั้นเนี่ยเขาจะยังไม่ได้ใช้โมเดลของตัว Heritage Chronograph นะครับจะเป็นตัวหน้าเรียบๆแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่เป็นตำนานเหมือนกันนะครับเพราะว่ากระแสตอบรับดีมากๆแล้วก็ขายหมดไวมากๆนะครับทุกวันนี้เนี่ยคนที่มาติดตามแบรนด์ Cornish เนี่ยก็จะมีหลายๆคนที่เฝ้าตามหาหรือว่าไปตามหาย้อนหลังถึงเรือนนั้นก็อยู่เรื่อยๆนะด้วยคู่สีด้วยเอกลักษณ์ที่มันก็ค่อนข้างจะยูนิคแตกต่างกับ Cornish เรือนอื่นๆมากๆนะครับโดยล่าสุดเนี่ยทางแบรนด์ Cornish เขาก็เลยมีการนำเอาตัวโคโนกราฟที่เป็นรุ่นขายดีที่สุดของเขาเนี่ยเอามาทำอยู่ในอีดิชั่นของตัว Paloma Beach บ้างซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของสายยางที่มีการใช้งานเป็นครั้งแรกบนซีรีส์นี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเรามาลงดีเทลเรื่องนี้ก็เลยดีกว่านะอันดับแรกนะครับมาดูคู่สีของหน้าปัดกันก่อนนะคู่สีของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็นคู่สีที่เป็นแพนด้านะแต่ว่าลักษณะเนี่ยมันจะเป็นแพนด้าที่มันจะมีความน้ำเงินเข้มๆนะครับไม่ใช่เป็นสีดำนะอันนี้หลายๆมุมก็จะเห็นน้ำเงินชัดเจนมากๆซึ่งสีน้ำเงินสีฟ้าทั้งหลายที่มันอยู่บนหน้าปัดเนี่ยเขาก็จะสื่อสารถึงไวบ์ของความเป็น Paloma Beach นะครับเพราะว่า Paloma Beach เนี่ยใครที่เคยเห็นภาพหรือว่าใครที่เคยไปก็จะรู้ว่ามันเป็นชายหาดที่มันเป็นย่านที่มันมีความชิลแล้วก็มันมีความหรูหราในตัวมากนะครับเป็นโลเคชั่นที่เอาไว้พักผ่อนสำหรับเศรษฐีที่มีไลฟ์สไตล์ที่แบบเป็นอิสระมากๆน้ำทะเลสีน้ำเงินสวยๆตัดกับท้องฟ้าสีฟ้านะครับดังนั้นเขาก็เลยนำเอาคู่สีน้ำเงินกับฟ้าเนี่ยมาทำอยู่บนหน้าปัดนะเพื่อเป็นการสื่อสารถึงไลฟ์สไตล์ในการพักผ่อนใน Paloma Beach นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยตรงที่เป็นพื้นมันจะเป็นสีเงินที่มันจะมี texture เป็นซาตินแนวตั้งนิดนึงนะหลายๆมุมก็จะเห็นความแบบเป็นเส้นตั้งชัดขึ้นมาหน่อยนะครับเวลามันไม่โดนกับแสงแต่ว่าถ้าเกิดมันโดนกับแสงเยอะๆเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบเป็นไทเทเนียมเกรย์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะออกแบบคลีนหน่อยไม่ได้เห็นเส้นมากซึ่งก็ดูมีมิติดีนะครับส่วนตัวเลขเนี่ยก็จะใช้เป็นแนวบิเก้เลยก็คือเป็นตัวเลขที่มีความเอียงแล้วก็มีฟอนต์ที่มันเฉพาะทางมากๆมีที่มาจากการที่แบรนด์ที่ใช้ตัวเลขสไตล์เนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ยก็คือแบรนด์นาฬิกาบิเก้นั่นเองนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในฟอนต์ที่ใช้กันทั่วโลกเลยนะเพราะว่ามันทำให้นาฬิกาเนี่ยดูคลาสสิกดูสวยขึ้นมากๆแล้วก็รอบๆก็จะมีสเกลทัชคิมิเตอร์เอาไว้จับเวลาจับความเร็วอะไรก็ว่ากันไปนะซึ่งการใช้งานเนี่ยสามารถกดที่ขวาบนทีนึงนะครับเข็มจับเวลาก็จะวิ่งไปแบบนี้ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องไซโก้ VK64 นะครับพอจะหยุดก็กดขวาบนทีนึงแล้วก็กดขวาล่างเนี่ยจะเป็นการวิ่งรีเซ็ตกลับไปอย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้ส่วนด้านซ้ายก็เป็นการจับเวลาในหลัก60นาทีด้านขวาก็เป็นเข็มที่เอาไว้บอกเวลาในหลัก24ชั่วโมงนะครับคู่สีถือว่าลงตัวมากนะผมว่าเป็นคู่สีที่แบบมันใส่ง่ายแล้วก็ดูคลีนดีแล้วก็เป็นแพนด้าที่ไม่ได้แบบดูขาวดำมากเกินไปซึ่งบางคนอาจจะอยากได้แนวนี้อยู่นะครับเพราะว่าอาจจะเบื่อแพนด้าที่คู่สีมันเป็นคู่สีเดิมๆละไอ้แบบเนี้ยมันก็จะมีสีฟ้ามาทำให้มันดูมีความพูดดีดูสบายๆดูผ่อนคลายมากขึ้นคือนาฬิกาที่แบบมันดูสปอร์ตมากๆแล้วพอมันใช้สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินมันแจมผมว่ามันจะมีฟีลลิ่งแบบความเย็นความชิลเข้ามาเพิ่มเติมเยอะเลยแต่ถ้าเกิดเขาใช้สีแดงอันนั้นมันจะไปสปอร์ตมันจะดูดุดันไปเลยซึ่งมันก็เหมือนแบบเป็นคาแรคเตอร์ที่มันแตกต่างกันเลยนะครับระหว่างสีฟ้ากับสีแดงนะรายละเอียดหน้าปัดก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวกระจกเนี่ยเป็นซัฟไฟร์คริสตัลที่เคลือบตัดแสงมาเต็มที่มากนะครับเวลาโดนแสงเยอะๆเนี่ยจะเห็นเป็นริ้วแบบม่วงๆเลยนะซึ่งก็เก๋ดีนะครับเป็นการบ่งบอกเลยว่าเคลือบพวกสารแอนตี้รีเฟล็กโคตติ้งมาเนี่ยค่อนข้างจะหนักมากๆนะครับดังนั้นบางมุมนี่คือหน้าปัดจะดูเคลียร์ดูใสกิ้งเลยหากระจกไม่เจอเลยทีเดียวนะส่วนลักษณะตัวเคสก็จะมาในสไตล์ Heritage Chronograph ทั่วไปนะครับก็ข้างๆขัดด้านมาแล้วก็รุ่น Limited เนี่ยมันจะมีการเติมเพลทที่แบบเป็นการรันนัมเบอร์มาให้ตรงนี้ด้วยตัวขอบเบเซลก็จะเป็นการขัดเงามาก็ดูทรงเข้ากับตัวดีไซน์หน้าปัดดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ไปด้วยกันได้ดีอยู่ละส่วนฝาหลังเขาก็จะทำมาเป็นลายแผนที่ของตัว Paloma Beach นะครับก็เขาอยู่ในฝรั่งเศสนะอันนี้ก็จะเป็นรูปภูมิประเทศของเขานะครับประมาณแบบนี้ส่วนขนาดเคสไซส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ39มิลกว่าๆนะครับความหนาอยู่ที่10.9ส่วนลักทุลักอยู่ที่ประมาณ48มิลน้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่82.9 กรัมส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรือนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของสายยางนั่นเองนะครับก็บอกตามตรงนะว่าผมเนี่ยไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าทาง Cornish เขาจะมีการดีไซน์สายยางเอามาใส่กับเรือนนี้เลยนะเพราะว่าเรือนนี้เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่เป็นสปอร์ตโครโนกราฟดังนั้นสายที่เอามาใส่ผมว่าเต็มที่ก็น่าจะสายหนังนะครับสายจระเข้หรือว่าสายหนังที่มีการเจาะรูมาให้มันดูลุยๆซะหน่อยสายยางนี่ผมคิดไม่ถึงเลยว่ามันจะมาแมทช์กับหน้าปัดที่มันมีความคลาสสิกแบบนี้ได้แต่ว่าทาง Cornish เนี่ยเขาก็
ดีไซน์สายออกมาได้ดีมากนะคือลักษณะเนี่ยมันจะมีความแบบเป็นเล่นมุมแหลมๆแบบนี้นะครับคล้ายๆกับเป็นคลื่นวิ่งออกมาแล้วก็ตัวสายเนี่ยมีความบางประมาณนึงนะไม่ได้หนามากนะครับอันนี้บางใส่สบายมากแล้วก็ texture สายเนี่ยเรื่องความนุ่มนิ่มเรื่องความสบายเนี่ยต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในสายที่สบายที่สุดเท่าที่ผมเคยใส่มาแล้วนะครับคือแบบนิ่มสบายมากจริงๆอ่ะแล้วก็ด้วยการที่เขาดีไซน์สายที่แบบมันมีล่องๆเป็นเส้นแบบนี้มาเยอะมันก็จะช่วยในเรื่องของการโค้งนะครับเพราะว่ามันก็จะไม่มีแรงตึงแรงดึงอะไรกันอ่ะมันเหมือนมีล่องเพื่อให้แบบมันสามารถโค้งหรือว่าพับได้ง่ายอย่างด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเสาะล่องเป็นวิ่งมาแบบนี้ด้วยดังนั้นเวลามันโค้งมันก็ยิ่งโค้งได้ง่ายมากขึ้นนะครับเรียกว่าวัสดุต่างๆนานาเนี่ยแทบเพอร์เฟกต์สำหรับผมเลยนะแต่จุดที่เป็นปัญหาจริงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเดิมๆนะครับก็คือเรื่องความยาวของฝั่งนี้จะเป็นสายที่ฝั่งนี้ยาวมากนะครับดังนั้นคนข้อมือเล็กเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยผมใส่รูสุดท้ายเนี่ยยังใส่ไม่ได้เลยนะผมกะดูแล้วน่าจะต้องเจาะรูเพิ่มอีกประมาณสัก2รูเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นนาฬิกาที่เหมาะคนข้อมือประมาณสัก 6.5 นิ้วเป็นต้นไปมากกว่านะครับเดี๋ยวลองใส่บนข้อมือให้ดูนะข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับก็ใส่ปั๊บเนี่ยรูสุดท้ายแล้วนะอันนี้ล่องแบบไปต่อไม่ได้ละเอานิ้วสอดได้2นิ้วเหลือๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดมองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นความเยอะออกมาประมาณแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดผมเจาะรูนะครับมันก็เจาะได้นะแต่ว่าไอ้ข้อด้านในตรงนี้มันจะเบียดมาชนเคสแล้วอะคือมันจะชนเลยนะครับผมลองทาบดูละดังนั้นก็เลยคิดว่าผมคงไม่ได้ใช้บานพับตัวนี้เป็นหลักผมอาจจะไปหาบานพับของยี่ห้ออื่นนะครับเอามาสลับเปลี่ยนใส่แล้วก็หารุ่นที่มันเป็นการม้วนสายฝั่งนี้ฝั่งที่มันเป็นสายที่มีรูม้วนเข้าไปด้านในนะครับมันก็จะทำให้มีการเติมเนื้อเข้าไปให้มันเกาะได้ง่ายขึ้นอันนั้นก็จะเป็นการแก้ปัญหานะครับก็คือเปลี่ยนบานพับเป็นแบบอื่นนั่นแหละว่าง่ายแต่ถ้าเกิดคนที่ใส่ได้นะครับฟีลลิ่งก็จะประมาณนี้ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าสายเนี่ยตอนอยู่บนข้อมือนะโอ้โหฟินมากนะครับคือดีมากจริงๆนะเป็นสายยางที่ไม่คิดว่าคอนิชจะทำได้ถึงระดับนี้เลยนะครับเพราะว่าตอนแรกคือกะว่าสายยางมาแข็งๆนิดนึงก็ยังพอรับได้นะแต่อันนี้คือมันนิ่มเวอร์เลยมันนิ่มมากๆแล้วก็คุณภาพมันดีมากระดับที่น่าจะอยู่บนนาฬิกาหลักหลายแสนได้สบายๆเลยนะครับสายแบบนี้นะถ้าไม่ติดเรื่องความยาวนะครับจะชมมากกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วล่ะส่วนเรื่องดีไซน์ก็ถือว่าเข้ากับนาฬิกามากนะเข้าแบบงงๆเลยทีแรกก็เห็นสายแล้วแบบหน้าตาสายก็ค่อนข้างจะแปลกดีไม่ค่อยได้เจอคนทำสายแนวนี้เท่าไหร่แต่พอลองพลิกมาดูกับนาฬิกาไปด้วยกันได้เลยนะครับเฉดสีคู่สีคือเข้ากันมากนะถ้าจะมีปัญหาอื่นเนี่ยอาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่มันเก็บฝุ่นนะครับเพราะว่าเนื้อสายเนี่ย texture มันจะแบบหนืดๆนิดนึงไม่ได้ลื่นแบบแนวซิลิโคนเท่าไหร่นะครับจะมีความหนืดๆออกแนว FKM อะไรแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ยเวลามันมีฝุ่นมาเกาะมันจะแบบเห็นเป็นเม็ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้เยอะมากนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราผ้าที่แบบมันมีฝุ่นอยู่บ้างเนี่ยมาเกาะหรือว่ามาปาดดูนะครับเนี่ยมันจะมาตามร่องตามมุมแล้วก็พวกร่องด้านในเนี่ยมันมีพวกซี่ๆเยอะด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่บ้างเราอาจจะต้องหาพวกผ้าที่มันชุบน้ำหรือว่าผ้าที่มันไม่มีขนเอามาเช็ดก็จะพอช่วยให้มันดูสะอาดตลอดเวลาได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อด้อยเพียงอย่างเดียวของสายตัวนี้นะแต่ถ้าเกิดเรื่องของดีไซน์เรื่องหน้าตานี่ผมให้คะแนนเต็มเลยสวยมากๆนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายให้ดูนะครับเพราะว่าจริงๆเดือนนี้เนี่ยเขาให้มากับสายหนังด้วยคือเขาให้มา2เส้นเลยนะครับอันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนแรกที่สั่งไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีสายหนังมาให้ด้วยนะครับแต่ตอนส่งมาเนี่ยเขาจะมีสายหนังสีน้ำเงินแบบนี้นะครับซึ่งก็เป็นหนังวัวแหละแล้วก็ปั๊มลายมาแล้วก็ลักษณะลายก็ดูตาใหญ่ดีดูหรูดีแต่ว่าความนิ่มเนี่ยมันจะยังไม่เท่ากับพวกหนังอลิเกเตอร์จริงๆนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่จะเปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะต้องหาอุปกรณ์ในการเปลี่ยนฝั่งเนี้ยให้เข้ากับบัคเกิลตรงเนี้ยเองนะครับอันนี้จะไม่มีอุปกรณ์มาให้นะครับก็ไม่ยากนะใช้พวกที่จิ้มสายก็พอแต่ว่าอันนี้ผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนสายให้ดูนะอาจจะแค่ลองทับให้ดูว่าฟีลลิ่งมันประมาณนี้ซึ่งเวลาอยู่บนสายหนังจระเข้ผมว่าไม่ได้ดรอปเลยคือดูดีพอๆกับตัวสายยางเมื่อกี้เลยนะอันนี้ผมว่าก็ไปด้วยกันได้นะครับเนี่ยสมมุติว่าลองทาบขึ้นมาให้ดูนะครับบนข้อมือผมว่าเอาจริงๆบางคนอาจจะชอบสายจระเข้มากกว่าด้วยซ้ำนะแต่ก็อาจจะมีความแข็งกว่าสายยางนิดนึงนะเอาเรื่องความสบายนะสายยางกินขาดเลยนะครับดีกว่าสายหนังมากๆแบบหลายเท่าชนิดไม่เห็นฝุ่นเลยแต่ถ้าเกิดเอาความหรูหราเอาความดูแบบลักชัวรี่ดูแกรนด์ดูผู้ดีสายจระเข้ผมว่าก็เหนือกว่าสายยางประมาณนึงอยู่ดีนะครับซึ่งไม่ต้องเลือกนะครับให้มา2เส้นเลยก็คอนิชถือว่าใจถึงมากนะที่แถมมาให้เลยซึ่งปกติสายพวกนี้ก็ราคาหลายบาทอยู่นะครับไม่ได้สายที่ราคาถูกๆนะเรือนนี้ก็มีมาให้ในเซตเลยนะครับประมาณนี้นะโดยสรุปเลยก็ถือว่าเป็นการนำเอารุ่นในตำนานอย่างตัว Paloma Beach กลับมาทำได้อย่างน่าสนใจนะครับแล้วก็เรื่องของสายแบบใหม่ที่ทำมาได้ดีมากนะครับใครข้อมือใหญ่ 6.5 นิ้วอัพเนี่ยถือว่าฟินแน่นอนนะแล้วก็ราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ 22,900 บาทนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็นราคาที่ใครๆได้ยินก็ต้องเซอร์ไพรส์แหละนะครับสำหรับนาฬิกาหน้าตาดูหรูหราดูแพงดูเป็นหลักแสนแบบนี้ซึ่งในตอนที่คลิปนี้ออนเนี่ยในหน้าเว็บไซต์ของทาง 155 นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Cornish ในไทยอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาบอกว่ามีสต็อกเรือนนี้เข้ามาเพิ่ม10เรือนนะครับซึ่งตอนแรกมันโซลเอาท์ไปละ20เรือนแรกคืออย่างไวเลยนะครับคนซื้อกันเร็วมากแล้วก็เพิ่งได้เติมเข้ามาใครที่อยากได้เนี่ยยังไงรีบไปทักทางเพจเขาได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ